ดวงจันทร์คือวัตถุท้องฟ้าเพียงแห่งเดียวนอกเหนือจากโลกที่มนุษย์เคยก้าวเท้าไปถึงแต่ในศตวรรษที่ 21 นี้มันได้กลายเป็นเวทีแข่งขันของมหาอำนาจที่มุ่งแสวงหาทรัพยากรและโอกาสเชิงยุทธศาสตร์คำถามสำคัญอยู่ที่ว่าการแข่งขันนี้จะนำไปสู่ความร่วมมือหรือกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งในอวกาศหากมหาอำนาจตกลงกันได้ดวงจันทร์อาจเป็นก้าวแรกสู่การตั้งรกรากนอกโลกแต่หากล้มเหลวอวกาศอาจกลายเป็นสนามประลองยุทธศาสตร์ใหม่โอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institutes of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับกว่า 50 ปีก่อนมนุษย์ก้าวเท้าบนดวงจันทร์ครั้งแรกในภารกิจอพอลโล 11 ของสหรัฐนีล อาร์มสตรองได้ประกาศคำพูดอันโด่งดังขณะลงสู่ทะเลแห่งความสงบเงียบชัยชนะนี้ไม่เพียงสะท้อนความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์แต่ยังแฝงนัยยะทางการเมืองท่ามกลางสงครามเย็นสหภาพโซเวียตได้ปล่อยสปุตนิกดาวเทียมดวงแรกในปี 1957 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของการแข่งขันอวกาศ4 ปีต่อมาประธานาธิบดีจอห์น F. เคนเนดีประกาศเป้าหมายส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ภายในสิ้นทศวรรษที่ 1960 นอกจากการแข่งขันเป็นผู้นำอวกาศความทะเยอทะยานนี้ยังตอบสนองต่อภัยคุกคามจากจักรวาลเช่นการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อยการสำรวจนี้ช่วยให้เข้าใจกำเนิดของโลกและระบบสุริยะดวงจันทร์ยังทำหน้าที่เป็นประตูสู่ดาวอังคารเพื่อทดสอบเทคโนโลยีสำหรับภารกิจไกลโพ้นแม้ต้องเผชิญความเสี่ยงร้ายแรงทั้งรังสีคอสมิกสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงและสภาพแวดล้อมที่รุนแรงแต่ประโยชน์ระยะยาวเช่นการสร้างฐานป้องกันภัยและขยายการอยู่อาศัยของมนุษย์ทำให้ความเสี่ยงนี้สมเหตุสมผลในยุคแรกของระบบสุริยะเมื่อราว 4,000 ล้านปีก่อนวัตถุต่างๆถูกชนถล่มโดยอุกกาบาตและดาวหางหลุมบนโลกถูกลบเลือนไปตามกาลเวลาแต่ดวงจันทร์ซึ่งไร้บรรยากาศยังคงเก็บรักษาร่องรอยเหล่านั้นไว้ได้อย่างสมบูรณ์แม้กระทั่งรอยเท้าของนักบินอวกาศอพอลโลเมื่อ 50 ปีก่อนนักวิทยาศาสตร์พบว่าช่วงการระดมชนหนักครั้งหลัง Lately Heavy Bombardment นี้เป็นยุคที่สิ่งมีชีวิตเริ่มกำเนิดบนโลกโดยอุกกาบาตอาจนำพาน้ำและสารอินทรีย์มาด้วยการศึกษาหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์จึงเป็นกุญแจสำคัญเพื่อเข้าใจจุดเริ่มต้นของชีวิตบนโลกและระบบสุริยะนอกจากด้านวิทยาศาสตร์ดวงจันทร์ยังมีมูลค่าทางเศรษฐกิจในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานาซาและองค์การอวกาศอินเดียได้ร่วมกันสำรวจแถบขั้วโลกโดยยานจันทรยาน1ของอินเดียค้นพบหลักฐานน้ำแข็งในแอ่งที่แสงส่องไปไม่ถึง Permanently Shadow Crater คาดว่ามีปริมาณราว 600,000 ล้านกิโลกรัมน้ำแข็งเหล่านี้อาจเป็นทรัพยากรสำคัญสำหรับฐานมนุษย์ในอนาคตเพื่อใช้เป็นน้ำดื่มออกซิเจนและเชื้อเพลิงจรวดด้วยเหตุนี้ทั่วโลกจึงเร่งพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อสำรวจและสร้างระบบที่ใช้งานได้จริงบนดวงจันทร์นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันลุยส์ อันวาเลสและโรเบิร์ต คอนน็อกค้นพบไอโซโทปที่เบากว่าฮีเลียมปกติเรียกว่าฮีเลียม 3 ต่อมานักวิทยาศาสตร์พบว่าฮีเลียม 3 เป็นเชื้อเพลิงฟิวชั่นที่สะอาดที่สุดคล้ายกระบวนการในดวงอาทิตย์โดยปล่อยพลังงานมหาศาลและไม่ก่อกัมมันตรังสีตกค้างจึงเหมาะสำหรับผลิตพลังงานสะอาดบนโลกแต่ฮีเลียม 3 หายากบนโลกเพราะสนามแม่เหล็กคอยป้องกันลมสุริยะแต่ดวงจันทร์ซึ่งไร้สนามแม่เหล็กกลับมีฮีเลียม 3 สะสมในชั้นดินผิวฮาริสัน ชมิดนักบินอวกาศภารกิจอพอลโล 17 ประเมินว่าฮีเลียม 3 เพียง 25 ตันเพียงพอสำหรับผลิตพลังงานให้สหรัฐได้ 1 ปีเต็มหากเทคโนโลยีฟิวชั่นใช้งานได้จริงความต้องการฮีเลียม 3 เพิ่มสูงขึ้นมากโดยราคานั้นพุ่งสูงถึง$20 ล้านสหรัฐต่อกิโลกรัมจนได้รับฉายาว่ามูนโกลมหาอำนาจและบริษัทเอกชนจึงเร่งเข้าสู่สนามแข่งขันนี้โดยจีนผ่านองค์การอวกาศแห่งชาติของจีนหรือ China National Space Administration CNSA ประกาศว่าฮีเลียม 3 อาจแก้ปัญหาพลังงานโลกได้นับพันปีและได้ส่งยานสำรวจชุดฉางไปวิเคราะห์ผิวดวงจันทร์
ปัจจุบันจีนวางแผนร่วมกับรัสเซียเพื่อจัดตั้งสถานีวิจัยบนดวงจันทร์ในช่วงปี 2030 เพื่อศึกษาการขุดฮีเลียม3ในระดับอุตสาหกรรมอินเดียทำผ่านองค์การวิจัยอวกาศแห่งอินเดีย Indian Space Research Organization ISRO ก็แสดงเจตนาศึกษาฮีเลียม3ผ่านภารกิจจันทรายาน 2 ด้านสหรัฐสนับสนุนบริษัทเอกชนอย่างอินเตอร์ลูนผ่าน NASA เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีเก็บทรัพยากรนี้โดยตั้งเป้านำฮีเลียม3กลับโลกภายในสิ้นทศวรรษนี้ขณะเดียวกันฮีเลียม3ยังสำคัญต่อคอมพิวเตอร์ควอนตัมแบบตัวนำยิ่งยวดที่ต้องการอุณหภูมิต่ำระดับมิลลิเคลวินและมีศักยภาพด้านการแพทย์เช่นการถ่ายภาพ MRI ในปี 2025 Interloon เปิดตัวเครื่องขุดต้นแบบที่เก็บฝุ่นได้ 100 ตันต่อชั่วโมงและในปี 2027 ได้วางแผนภารกิจ Prospect Moon เพื่อยืนยันตำแหน่งแหล่งฮีเลียม3และทดสอบการสกัดจริงการค้นพบน้ำแข็งมหาศาลและฮีเลียม3บริเวณขั้วใต้กำลังจุดประกายการแข่งขันอวกาศครั้งใหม่มหาอำนาจและเอกชนต่างเร่งพัฒนาภารกิจเพื่อสำรวจขุดและสร้างฐานถาวรคาดว่าจะมีภารกิจดวงจันทร์กว่า100ภารกิจในทศวรรษนี้โดยเน้นที่ขั้วใต้ซึ่งมีทรัพยากรสำคัญเหล่านี้ภารกิจล่าสุดอย่างฉางเอ๋อ6ของจีนในปี 2024 ได้นำตัวอย่าง 2 กิโลกรัมจากด้านไกลของดวงจันทร์กลับมาเพื่อยืนยันศักยภาพโครงการ Artemis ของสหรัฐมีแผนลงจอดมนุษย์บริเวณขั้วใต้ภารกิจ Artemis 2 จะส่งนักบิน 4 คนไปโคจรรอบดวงจันทร์เพื่อปูทางสู่การลงจอดในภารกิจ Artemis 3 ซึ่งคาดว่าจะเกิดในปี 2027 หรือหลังจากนั้นสหรัฐจะมีแผนตั้งฐานบนดวงจันทร์ในปี 2030 เพื่อทดสอบการอยู่นอกโลกและปูทางไปดาวอังคารโดยร่วมมือกับ SpaceX และ Blue Originจีนก็มีแผนคล้ายกันโดยมุ่งเป้าที่ขั้วใต้และมุ่งมั่นสร้างสถานีวิจัยบนดวงจันทร์นานาชาติ International Lunar Research Station ILRS ร่วมกับรัสเซียในทศวรรษที่ 2030 ซึ่งอาจรวมถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์สำหรับจ่ายพลังงานให้ฐานอัตโนมัติพื้นที่ขั้วใต้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งประเทศที่จัดตั้งโครงสร้างพื้นฐานได้ก่อนจะมีบทบาทนำในการกำหนดแนวทางในการใช้ทรัพยากรชอน ดัฟฟี่รักษาการผู้บริหารนาซากล่าวว่าเรารู้ว่าจีนต้องการไปถึงก่อนเราจะไม่ปล่อยให้เกิดขึ้นความเป็นผู้นำของอเมริกาบนดวงจันทร์จะช่วยวางรากฐานที่แข็งแกร่งขณะที่หลินซีเฉียงจากองค์การอวกาศจีนยืนยันแผนลงจอดมนุษย์ก่อนปี 2030 แต่เน้นว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนไม่ใช่การแข่งขันแม้จีนจะเรียกสหรัฐว่าคู่แข่งแต่ก็ย้ำว่ามุ่งเน้นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ข้อตกลง Artemis เป็นข้อตกลงพหุภาคีที่ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายภายใต้การนำของสหรัฐเพื่อวางรากฐานการสำรวจอวกาศและดวงจันทร์อย่างสันติโดยเปิดให้ประเทศต่างๆเข้าร่วมเป็นพันธมิตรโดยยึดมั่นในความโปร่งใสความร่วมมือและความปลอดภัยหัวใจของข้อตกลงคือการกำหนดกติกาการสำรวจนอกโลกเช่นการแบ่งปันข้อมูลแนวทางการใช้ทรัพยากรโดยไม่ก่อข้อพิพาทและมาตรฐานความปลอดภัยข้อตกลงนี้อ้างอิงหลักการจากสนธิสัญญาอวกาศในปี 1967 ที่ห้ามอ้างสิทธิครอบครองดวงดาวใดๆโดยยึดแนวคิดอวกาศเพื่อมวลมนุษยชาติปัจจุบันมี 56 ประเทศเข้าร่วมลงนามรวมถึงประเทศไทยในเดือนธันวาคมปี 2024 อย่างไรก็ตามจีนและรัสเซียไม่ได้เข้าร่วมซึ่งสะท้อนถึงการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์และการแบ่งขั้วระหว่างมหาอำนาจปัจจัยสำคัญที่ผลักดันการแบ่งขั้วนี้คือกฎหมาย The Wolf Amendment ในปี 2011 ซึ่งสภาคองเกรสสหรัฐออกมาเพื่อกีดกันการร่วมมือระหว่างนาซาและจีนซึ่งกฎหมายนี้ห้ามนาซาแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีหรือร่วมโครงการกับจีนด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงส่งผลให้จีนต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอวกาศของตนเองเช่นสถานีอวกาศเทียนกงโครงการฉางเอ๋อและยานเทียนเวินการสำรวจดวงจันทร์ในปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการค้นคว้าวิทยาศาสตร์แต่เป็นเวทีแข่งขันใหม่ระหว่างสหรัฐและจีน2มหาอำนาจต่างก็มีแผนนำมนุษย์ไปดวงจันทร์เพื่อค้นหาน้ำแข็งฮีเลียม3และสร้างฐานถาวรซึ่งนำมาสู่คำถามพื้นฐานเกี่ยวกับสิทธิและผลประโยชน์บนพื้นผิวดวงจันทร์โดยเฉพาะบริเวณขั้วใต้
คำถามคือใครจะลงจอดในพื้นที่เป้าหมายได้ก่อนข้อมูลล่าสุดตุลาคมปี 2025 โครงการ Artemis 3 ของสหรัฐเลื่อนเป็นกลางปี 2027 ขณะที่จีนนั้นยืนยันแผนลงจอดก่อนปี 2030 และส่วนพวกเขาจะร่วมมือกันอย่างสันติได้หรือไม่ก็ยังคงเป็นประเด็นเปิดกว้างการสำรวจครั้งนี้อาจนำไปสู่ความร่วมมือครั้งใหญ่หรือในทางตรงข้ามการขาดกลไกเจรจาอาจนำไปสู่ความขัดแย้งจนอวกาศกลายเป็นสนามประลองยุทธศาสตร์ใหม่แต่อย่างไรก็ตามทางออกนั้นก็ยังคงเป็นไปได้ผ่านการกำหนดบรรทัดฐานสากลและความร่วมมือที่เน้นประโยชน์ของมวลมนุษยชาติ